สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำกระทงจากใบไม้อีกเช่นเคยนะคะใบไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในเวลานี้ท่านผู้ชมคงทราบดีนะคะนี่คือใบกระดังงานะคะบางคนก็เรียกใบกระดังงาบางคนก็เรียกใบกระเวกบางคนก็เรียกกระดังงางัวกระดังงาเถาหรือว่าหนามควายนอนอันนี้แต่ละพื้นบ้านเรียกไม่เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่พื้นบ้านจะเรียกยังไงก็ตามวันนี้เราจะนำดอกใบกระดังงาหรือว่าใบของกระเวกนี้มันทำเป็นกลีบกระทงให้ท่านผู้ชมดูกลีบกระทงนี้สามารถทำได้อย่างสวยงามเลยนะคะขั้นตอนการทำอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลยอุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมต้องเตรียมระดับแรกก็คือต้นกล้วยนะคะท่านผู้ชมต้นกล้วยนำใบตองมาปิดให้ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะต้นกล้วยนำใบตองมาปิดแบบนี้เลยด้านข้างด้วยนะคะพอเราเตรียมต้นกล้วยพร้อมแล้วต่อไปก็เป็นใบนะคะใบของต้นกระเวกหรือบางคนก็เรียกต้นดอกกระดังงานะคะอันนี้ก็แล้วแต่พื้นเพจะเรียกนะคะอันนี้นำใบกระเวกมาหรือว่าใบกระดังงาก็ได้นะคะเหมือนกันเลือกใบที่มันสวยๆนะคะใบที่สวยขนาดเท่าๆกันพอเราเตรียมใบไม้ครบเสร็จแล้วเราก็มาดูวิธีการพับกลีบกันเลยนะคะขั้นตอนการเตรียมพับกลีบใบกระเวกนะคะหรือว่าใบกระดังงาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกนะคะท่านผู้ชมนำใบมาก่อนนะคะอันดับแรกเลยตัดใบยาวประมาณสัก5 เซนท่านผู้ชมตัดอย่างนี้2 ใบก่อนนะคะให้เท่าๆกันนำมาซ้อนนะคะใบนำมาซ้อนให้มันเท่าๆกันท่านผู้ชมก็ตัดวางไว้นะคะ2 ชิ้นส่วนอีกอันนึงท่านผู้ชมก็นำใบที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงคือใบค่อนข้างจะใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ใบจะเล็กนะคะใบจะเล็กนิดนึงนะคะอันนี้ใบจะใหญ่กว่าท่านผู้ชมก็นำใบที่ใหญ่กว่านะคะตัดความยาวประมาณสัก6 เซนวิธีการทำใบที่ใหญ่นะคะท่านผู้ชมม้วนนะคะม้วนใบที่ใหญ่ม้วนแบบนี้ไว้นะคะเสร็จแล้วใช้มือหนีบไว้แบบนี้ใบเล็กท่านผู้ชมนำมาพับนะคะพับกลีบพับแบบนี้นะคะใบเล็กนำมาพับแล้วก็วางซ้อนเฉียงแบบนี้ให้แนวตรงนี้ห่างกันประมาณสัก1.5 เซนถึง2 เซนท่านผู้ชมก็นำเฉียงไว้แบบนี้เอานิ้วพับไว้ก่อนนะคะอีกกลีบหนึ่งท่านผู้ชมก็นำมาพับอย่างนี้เช่นกันนะคะแล้วก็นำมาวางไขว้แบบนี้นะคะนำวางไขว้แบบนี้ให้ลักษณะตรงกลางเท่ากันแบบนี้นี่คือความสวยงามนะคะคือท่านผู้ชมต้องจัดระดับอย่าให้ห่างเกินไปอย่าให้สูงเกินไปพอประมาณนะคะคือแนวนี้ห่างกันประมาณ1 เซนถึง2 เซน1.5 เซนถึง2 เซนนะคะคือความห่างไปใบประมาณ1 เซนถึง2 เซนท่านผู้ชมก็ทำลักษณะนี้พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วท่านผู้ชมใช้แม็กเย็บเอาไว้ก่อนนะคะแม็กเย็บไว้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี้ทำเสร็จแล้ววางไว้นะคะใบใหญ่นะคะใบใหญ่ม้วนม้วนแบบนี้นะคะม้วนไว้อย่างนี้เสร็จแล้วใบเล็กพับเป็นกลีบผู้ชมก็วางไขว้แบบนี้ใบนี้ก็พับแล้วก็วางไขว้แบบนี้นะความห่างลักษณะความห่างให้มันเท่ากันพอได้แบบนี้เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็นำแม็กเย็บเอาไว้แล้ววางไว้นะคะทำเหมือนเดิมใบเล็กตัดกลีบใบใหญ่นะคะอันนี้ใบใหญ่เหมือนเดิมใบใหญ่ม้วนก่อนม้วนเป็นลักษณะนี้นะคะใบเล็กพับกลีบวางไขว้ใบเล็กด้านนี้ก็พับกลีบวางไขว้กลีบกระทงท่านผู้ชมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแม็กเย็บเทคนิคการทำที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมใบของกระดังงาหรือว่าใบของกระเวกท่านผู้ชมอย่าเลือกใบที่มันแก่จัดหรือว่าใบที่อ่อนเกินไปก็ไม่ได้นะคะลักษณะใบก็คือควรจะให้ไม่แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินนะคะ
ถ้าแก่เกินไปมันก็แข็งอ่อนเกินไปมันก็เหี่ยวนะคะ ไม่สวยคือเทคนิคการเลือกใบเราก็ต้องมีเทคนิคการเลือกใบนิดนึงนะคะตอนนี้คิดว่าเราทำกลีบไว้เพียงพอแล้วเรามาดูวิธีการประกอบกระทงกันเลยนะคะวิธีการประกอบกระทงเราก็นำกระทงมาวางนะคะวางแนวตะแคงแบบนี้ท่านผู้ชมก็นำกลีบที่เราทำเสร็จแล้วมาปักนะคะใช้ตะปูเข็มนะคะปักลงไปคือปักนี่ต้องปัก2ตัวนะคะเพราะตัวเดียวนี่อาจจะไม่อยู่นะคะปักบนปักล่างนะคะท่านผู้ชมก็ปักตะปูแบบนี้ท่านผู้ชมก็ปักไปเรื่อยๆนะคะนำกลีบมาปักไปเรื่อยๆสว่างแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ดูแนวนี้เท่าๆกันนะคะแนวปลายกระทงให้มันเท่าๆกันเวลาเรียงกลีบท่านผู้ชมก็จับเรียงลักษณะนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆเอาเข็มหมุดปักข้างบนแล้วก็ปักข้างล่างเป็นช่วงๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสาเหตุที่เราต้องปักข้างบนข้างล่างเพราะว่ากลีบกระทงของเรามันยาวถ้าเราปักด้านล่างด้านบนอย่างเดียวทำให้กลีบกระทงนั้นมันสามารถเบี้ยวไปเบี้ยวมาได้นะคะอันนี้เราก็ทำได้4-5กลีบแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เรียงจับวางอย่างนี้ไปเรื่อยๆอันนี้เราทำให้ท่านผู้ชมดูเป็นช่วงๆนะคะเทคนิคการปักตะปูนะคะถ้าเกิดเป็นตะปูเข็มที่ตัวใหญ่นะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นตัวใหญ่เกินไปกลีบกระทงมันอาจจะช้ำได้วันนี้เราจะใช้ตะปูเข็มตัวเล็กๆนะคะเพราะว่าตะปูเข็มตัวเล็กนั้นมันมีความคมนะคะมีความคมปักได้ง่ายแต่ถ้าใช้เข็มกลัดหรือใช้ไม้กลัดนั้นอาจจะปักไม่ค่อยเข้านะคะเพราะว่าใบมันหนาเพราะนั้นเราจึงใช้ตะปูเข็มเพราะบางคนสงสัยว่าทำไมไม่ใช้เข็มกลัดเพราะอนุรักษ์ธรรมชาติแต่บางครั้งเข็มกลัดมันก็ไม่สามารถแทงใบไม้ทะลุได้หรือว่ามันจะช้ำนั่นเองนะคะตอนนี้ของเราก็ทำมาเสร็จแล้วนะคะกลีบสุดท้ายประกอบเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆตอนนี้กลีบสุดท้ายของเราประกอบเสร็จแล้วนะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วท่านผู้ชมดูด้านในของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะความสวยงามของใบดอกกระดังงาหรือใบกระดังงาหรือว่าใบกระเวกของเราตรงกลางนะคะตรงกลางเราม้วนเป็นแหลมๆใช่ไหมคะตรงข้างๆเราทำเป็นจีบลักษณะกระทงเราก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้เราสามารถดัดแปลงนะคะผสมผสานของใบกระเวกหรือใบกระดังงาได้เป็น2แบบนี้ใช่ไหมคะสวยงามแบบนี้แล้วท่านผู้ชมก็นำทูบเทียนมาปักตรงกลางพอปักเสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะตัวด้านข้างมันยังไม่สวยด้านข้างเดี๋ยวเราต้องเอาใบตองปิดให้สวยๆหลังจากเราทำเสร็จแล้วด้านข้างนะคะด้านข้างเราก็นำใบตองมาปิดนะคะนำใบตองมาปิดให้มันสวยๆแบบนี้นะคะนี่คือด้านข้างเสร็จแล้วเราก็ด้านบนเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเรานำธูปกับเทียนมาปักนะคะพอนำธูปกับเทียนมาปักเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งวันนี้เราจะใช้ดอกบัวในการตกแต่งนะคะดอกบัวนะคะเราตัดก้านเราพับกลีบให้สวยๆแบบนี้นะคะเราตัดก้านเสร็จแล้วใช้ไม้จิ้มฟันเสียบนะคะแล้วเราก็นำดอกบัวมาปักลงไปนะคะเราจะปักดอกบัวเป็น4 มุมนะคะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราปักดอกบัวเป็น4 มุมแบบนี้แล้วพอเราได้ดอกบัวเป็น4 มุมนี่ค่ะส่วนที่มันว่างอยู่นะคะท่านผู้ชมตรงนี้ที่มันว่างอยู่เราก็นำดอกดาวเรืองมาตกแต่งอีกทีนึงนะคะดอกดาวเรืองก็เช่นกันนะคะก่อนที่เราจะนำมาปักดอกดาวเรืองก้านนะคะเราต้องใช้ไม้จิ้มฟันเสียบนี้เช่นกันเราก็เอาดอกดาวเรืองนะคะมาเสียบตรงรอยว่างนะคะช่องว่างช่องว่างตรงนี้นะคะเราจะใช้ดอกดาวเรืองอีกสีหนึ่งมาปักนะคะเพราะดอกดาวเรืองมีสีเหลืองดอกดาวเรืองเราจะมี2 สีนะคะสาเหตุที่เราใช้ดอกดาวเรืองหลายๆสีเพราะว่าพอดีเรามีดอกดาวเรืองหลายสีเราก็สามารถปักหลายสีให้มันสลับกันได้แต่ถ้าท่านผู้ชมนะคะ
ท่านผู้ชมมีดอกดาวเรืองแค่สีเดียวท่านผู้ชมก็ใช้แค่สีเดียวท่านผู้ชมไม่ต้องสลับสีเหมือนของเรานะคะ อันนี้อยู่ที่อุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมจะหาได้นะคะถ้ามีดอกดาวเรือง2 สีท่านผู้ชมก็ใช้2 สีนะคะถ้าไม่มีใช้สีเดียวก็ได้อันนี้อยู่ที่ดอกไม้ที่ท่านผู้ชมมีนะคะตอนนี้กระทงของเราที่ทำจากใบกระเวกนะคะก็เสร็จแล้วนะคะตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองให้สวยงามพอเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ฉีดน้ำนะคะฉีดน้ำเพื่อให้ดอกไม้เราสดเป็นอย่างไรบ้างคะวิธีการทำกระทงจากใบกระเวกของเราเสร็จแล้วอย่างสวยงามวิธีการทำก็ง่ายนะคะไม่ยุ่งยากอะไรถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วท่านผู้ชมลองไปเอาใบกระเวกหรือใบกระดังงามาทำกลีบกระทงอย่างของเรานะคะท่านผู้ชมก็จะได้กระทงใบไม้ที่สวยงามอีกแบบหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างคะวิธีการทำกระทงจากใบไม้ของเราไม่ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมคะอย่าลืมไปทำดูนะคะถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพบกับเราในครั้งใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ